ยังอยู่เอาสวัสดีครับผมพบกับผมเปกิสานต่อยนะครับมื้อนี้นะครับออกมาเบิ่งนะครับปากท่อนะครับเขาเฮาพอได้เก็บอยู่นะครับผมน้ำเริ่มบกแล้วนะครับผมช่วงก่อนที่ว่าน้ำลวดถนนนะครับวันนี้น้ำบ่ลวดถนนแล้วนะครับเหลือแต่ห้วยนะครับวันนี้นะครับออกมาในบรรยากาศช่วงเศร้าๆนะครับการหาอยู่หากินนะครับเพิ่นพากันมาเริ่มตั้งแต่พุ่นล่ะครับ6 ทุ่มนะครับ6 ทุ่มตี 1นี่สิก็มีนะครับหากันอยู่เรื่อยๆเนาะนะครับการหาอยู่หากินนะครับบ่มีเวลานะครับบ่มีเวลาทำการนะครับแล้วแต่ว่าผู้ใดสิตื่นทันผู้ใดสิมาทันนะครับผมลุ้นไปน้ำกันครับผมโอ้ยออกเอาคุณครับยังอยู่เอานาโยหากินนะครับก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับมือถือมือบ่ถือนะครับน้ำหัวก้อนนะครับมันบ่ค่อยถือเนาะน้ำหัวนี้ทรงคืออยู่ครับเป็นปลาสอยนะครับโอ้ครับถืออยู่อ๋อฝนลิ้นมาอีกแล้วครับผมครับว่ามือเดือดคือมาแล้วผมนี่จะมีพายุอีกอยู่บ่ครับอันนี้ก็ท่วมก็แห้งเลยได้เนี่ยหน้าเขากลายเป็นทะเลไปแล้วครับประมาณอาทิตย์นึงแล้วได้เนี่ยน้ำท่วมครับน้ำท่วมประมาณอาทิตย์นึงแล้วแปลวน้ำเลิกนะครับวันนี้ว่าเฮาสิได้บ่นะครับบรรยากาศมื้อนี้ฟ้าครึ้มครับฟ้าติดอยู่ล้อข่าวสะดุ้งครับอยู่ในสะดุ้งอยู่ตัวนึงข่าวสะดุ้งตัวนึงออกไปตัวนึงครับโอ้ยหลายหม่องหลายบอนนะครับหลายทางน้ำท่วมไปเบิดครับผม
ติดข่าวสะดุ้งนะครับตัวหนึ่งปลาตองปลาตองปลาตองไหมโอ้ฝนตกแห้งครับผมเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปใส่อีกกล่องหนึ่งนะครับผมอันนี้ฝนแห้งมาครับผมก็อันฝนตกครับผมเลยเปลี่ยนใส่กล่องตัวใหม่นะครับมาเบิ่งกันครับฝนตกนะครับแต่พอได้เก็บอยู่เนาะนี่แน่นะครับโอ้ยฝนจะตกแห้งอยู่ตรงนี้ครับรถเป็นยังครับกันน้ำเยอะโอ้แน่ครับเอาปลากระโดดรอดมีตุ๊กขาคนนึงเลยจะไปจะดูตัวไงกองเสียหลายนี่ผมนวดนี่นั่นน่ะนะฝนตกนะครับมันแบบเปียกเลย จะปูยกกระดุงนะครับกับว่าได้วันนะครับตกลงมาเลยไม่ว่าขันตาแพงได้น้อยอันเนี่ยผู้เยอะมากเลยนี่เองนี่แหละหลงมาตาเนาะโอ้ยใจนั่นใจนี่เยอะก็ได้นั่นอะไรก็ได้เนาะไม่ตาตาน้อยบอกก็ได้ปลากินแล้วดิโอ้ยหายหมดฝนตกมันเป็นดินเลยว่าก็หันตัวมันก็
พูดหน่อยนี่หมดค่ะดิพูดออกกันได้ออกอีกออกกันได้เลยล่ะน้ำฟังเนี้ยแต่ดูกับน้ำฟังเนี้ยเอามาน้ำบกเนี่ยเขายังผิดพี่ได้หรอว่าคือวางคืออยู่ถูกว่ามันกว่าเท่าที่แบบนี้เราจะลงไป เป็นยังไงครับเนาะ ก็ได้ดอกน้ำตัวตัวน้อยๆพอใจกับเราคนใหญ่มาตัวน้อยก็เนาะคนใหญ่ก็เต็มเลยแล้วก็สองเส้นครึ่งเพราะว่าป่าเนี่ยสองเส้นครึ่งก็ดี กำลังเรียนมือขับ รอดตัวกันเลี้ยงเลี้ยงตัวตกข้างที่เลี้ยง ก่อน ทั้งหน้าม้าไปละ ของเทียน หน้าม้าเนี่ย แล้วว่ากันของเป็นเดือนนี่เจ้าย้อนลงขึ้น มาแล้วก็ได้เจ้าดีเนาะเรื่องมาแล้วก็ได้ได้ว่าเต้นเต้นเนาะ ไอ้มันทำพี่เลยเด้อ ใครก็พี่เนี่ยท่านต้องบอกว่าได้ไหนค้าหน่อยมาท่านบอก อยู่ครับ น้ำลายปลาของเราเย็นก่อนเย็นก่อนก็เหลือดอกเขาขายมือพ่อคาดว่ามันหมูลูกที่นี่ด้วยไปมันขายดูบ่ไปมันหมูทอดได้ไงทอดแล้ว นั่นไปแล้ว ต้องหลับมันได้เหรียญเนี่ยปลาสองเส้นเชิงนี้ขับปลาสองเส้นออกปากไม่ได้หนูไปเข้าหรอจะว่าไม่หน่อยสองเส้นเชิงพวกนี้คือนี่อยู่เขาบอกว่าลุงไม่เข้าสองโอ้เอาไปย่นแม่ไปย่นน้องย่นไห้แม่ไปย่นอีกเขาคือบอกมาใส่หมดโอ้ยยกกระไดน้ำนั่นไม่อีกหนูน้ำยังน้ำตั้งหุ่นมันน้ำมันหมูขุ่นจริงปะพอไม่บ้านเนี่ยเวลาทิ้งเรียกมันขวดแถวนี่อันที่บกแต่ว่าท่านได้บกนิดเดียวห่วงมากค่ะเดี๋ยวพี่สาวจับค่ะ ที่นี่นะครับฝนดีแห้งครับผมดูแต่ปันนี้ก็ยังตกท่านได้เศร้าอยู่ได้หนึ่งขนาดที่ฟ้าก้อนน้อยๆนึง ปลาเขาดูแบบตัวดินต้มมากินเวลาน้ำมีตัวลูกปลาเริ่มทำเริ่มแหมต้มไปโน่นนี่เอาต้นอ่ะรับพักต้นอ่ะ นี่ตัวนี้ นี่ปลาตัวใหญ่ประมาณนี้แหละตั้งสี่ไม่เนี่ยไว้เราพอดีอยู่มันคือตูเนี่ย
2 เซนเกินสักว่าที่ติดขาวเนี่ยเขา2 เซนเขาเลยเป็นพวกนะ นะครับผมก็จะได้เปลี่ยนไปจุดใหม่กันแล้วนะครับจุดนี้ก็ไม่ค่อยถึงแล้วเนาะผัดละตูนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับเป็นบรรยากาศเนาะทั้งที่ครับผมไม่ค่อยถึงนะครับครับผมข้างในมันข้างในมันก็มีครับแต่ว่าไม่ค่อยถึงเนาะเลยโบลุยน้ำไปนะครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับในส่วนการยกกระดุมนะครับผมเสร็จแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นะครับเผื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปแล้วผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับกินครับแซ่บเนาะได้ไหมตามโตครับจะได้ช็อตนี้ครับผม